ครับนี่เรามาบริเวณตัวเมืองอยุธยาหน้าวัดใหญ่ชัยมงคลนี่เรายังไม่ได้เข้าวัดนะมาก็กินก่อนเลยเรือวัดใหญ่คนจุดแรกนะครับจุดแรกวัดใหญ่ชัยมงคลเดี๋ยวเรากินก๋วยเตี๋ยวก่อนเที่ยงเป็นไรมีแต่หมูให้หมูไก่นู่นเอาผักนี่ไม่เอาผักไหมไม่เอาเหรอฮะกันนะตัวตั้งไงไม่เกินเลยขนมหวานอะไรนะขนมหวานอะไรมั้งเราช่องเปลือกแล้วก็อะไรน้ำกะทิผิดแล้วอะไรอีกไม่มีแล้วเอายังเอาไหมฮะลองดูมีอะไรอีกอะกดตังกดตังฮะที่พวกมีชิปชอบใช้เขามีสแกนให้สแกนแหละมีสแกนให้อ๋อใช่ใช่มีชิปชอบใช้ทำได้ยังเดี๋ยวบอกว่าอะไรเมื่อก่อนลูกจะเช็คเขาแต่เอาทอดมันถังทอดมันนี่เหรออ๋อเป็นไงคะครับกำลังมองอยู่กำลังเล็งอยู่เขาสั่งอะไรเล็งแล้วระวังเดี๋ยวเจอจานเปล่านะพร้อมแล้วไหมมันด้วยเหรอบอกว่าถ้าแกลงสามที่ตอนนั้นตู้อยู่ก็คงตามมันไม่เจออะไรเงี้ยแกอยู่นี้คอยแล้วไม่ต้อง
รอไปก่อนแล้วค่อยลงเพราะมันไม่จำเป็นหรอกที่ว่าเจ๊ต้องลงมือตรงนี้ต้องได้กินเลยนี่มันไม่จำเป็นถ้าลายยังไม่แน่นะมันคือถ้าลงก็ถือตรงนั้นเลยถ้าลงปุ๊บมันขึ้นเลยนะเวลาเท่าไหร่แข่งสถานที่มันติดลายไม่แข่งไม่หัดไม่หัดมันเต็ม เฮ้ยอะไรวะนี่ไดโว่กินเหรอบอกชามใหญ่บอกว่าตอนว่าเท่าไหร่บอกว่าชามใหญ่ มันก็เป็นประมาณนี้แหละก็มันเนื้อแค่นี้ไปดูน้ำโอ้โหมันไม่คู่เลย ไม่พอต้องสั่งเนิ่นๆสั่งมาแต่ไปไว้รอแต่มา มีตับเปรี้ยว ตัวรถฟังหอม เปรี้ยวมากเปรี้ยวแบบเปรี้ยวกำลังกินอะไรเพิ่มครับ เอาหมี่ขาวโอ้โหตุ๋นตั้งอะไรนะ เป็นการส ส อ อง ง กันสอง พี่เก่งมากพี่ใครเอาเพิ่มไหมพี่ไม่เยอะ โอ้โหเราก็ถ้วยใหญ่เลย เป็นเล็ก นี่อยากกินถ้วย เย นะ อะนะพี่เดี๋ยวผมกินเอาเป็นที่นี่ ต้องใส่น้ำพริกด้วย อะไรเนี่ย แค่หมูแค่หมูเอามาฝากขายได้ไหมนี่คืออะไรอ๋อครับที่เขา โอ้ยน้อยแล้วคนนี้ ฮะ นี่ไงแค่หมูนี่โอ้โหก็ช่วยตัด มันนิ่มนะมันโดนน้ำ ลองดูทอดมันตรงไหนนี่ก็ทอดปลานี่ไม่ใช่ทอดมันนี่ปลานะครับไม่ใช่มัน